แต่ละไก่บ่เมื่อยบ่าเมื่อยท้อบอท้อแต่ก็บ่เป็นอย่างก็ต้องงามรถไล่บ้องไงไอ้แน่โจสได้ไงนะรถไล่บ้องไงไอ้แน่โจสได้ไงนะเพราะยันคอจัดลูกตาคดถ้ามันเตรผมเปลี่ยนจุ่มเปิดบ้านจำมองไปหายเปิดตรงเงยนั่งมองไปหายไม่ต้องมองครองเคลียอันสบายไปตาสลายใสR S K Z R R R A R R R